เอาช้างชูงวงอย่างช้างวางสายหัวไปมาเสือคำรามกองป่านกกระสายืนหลับขาเดียวเอาลุกขึ้นยืนค่ะเอาทำท่าช้างหน่อย1 2 3ลุกขึ้นยืนทุกคนเลยลูกน้องแอปขาลุกขึ้นยืนค่ะน้องแอปลุกขึ้นยืนค่ะลูกมาดิมาดิเก่งมากค่ะเอาใส่หัวให้นะคะน้องโบขาลุกขึ้นยืนลูก1 2 3ลุกเบี้ยลุกยืนค่ะในทำท่าช้างหน่อยช้างชูงวงอย่างช้างวางสายหัวไปมาเสือคำรามกองป่านกกระสายืนหลับเอาใหม่อีกเที่ยวค่ะช้างชูงวงฮาโฮโฮโฮช้างชูงวงอย่างวางสายหัวไปมาเสือคำรามกองป่านกกระสายืนหลับคาเอาอีกเที่ยวค่ะฮาโฮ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 ช้างชูงวงอย่างช้างวางสายหัวไปมาเสือคำรามกองป่านกกระสายืนหลับคาเดียวนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะนั่งลงตรงนี้นะนั่งลงค่ะค่ะนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะเด็กๆจ๋าตบมือ1 ครั้งตบมือรัวน้องเพลงมานั่งตรงนี้ค่ะน้องเพลงขยับไปหน่อยนะเดี๋ยวนี้ครูเอฟนะน้องเพลงขยับไปหน่อยค่ะหากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพลันหากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพลันหากว่าเราไม่มีคนรักมาได้จริงๆตัวเราไม่ได้แก่เล่าตัวเรากันเด็กๆคะวันนี้คุณจะมีภาพสัตว์ให้เด็กๆทายนะคะลูกว่าเป็นสัตว์อะไรแล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะคะแล้วใส่ที่ไหนเป็นภาพสัตว์อะไรลูกเสือมีลักษณะอย่างไรคะออมสินคะเสือมีลักษณะอย่างไรลูกสีของเสือมีสีอะไรลูกสีอะไรลูกสีเหลืองแล้วก็สีอะไรคะสีขาวแล้วก็สีอะไรลูกสีแดงตรงไหนคะสีอะไรคะสีดำแล้วก็สีน้ำตาลลูกเสือร้องเลยคะทำเสียงเสือหน่อยเร็วเสือร้องเลยคะเสือมีกี่ขามานับกันเลย1 2 3 4เสือมี4 ขาแล้วเสือมีอะไรด้วยลูกมีเล็บด้วยต่อไปภาพสัตว์อะไรเอ่ยช้างมีลักษณะอย่างไรคะลูกตัวโตแล้วก็มีอะไรลูกอะไรขาวๆคะมีงาสีขาวๆแล้วมีงวงยาวเดี๋ยวทำเสียงช้างหน่อยช้างเลยลูกแล้วไงแล้วช้างมีสีอะไรคะสีออกดำๆใช่ไหมลูกแล้วช้างมีกี่ขาเรามานับกันดู1 2 3 4ช้างมี4 ขาเหมือนกันเลยแล้วช้างอาศัยอยู่ที่ไหนคะลูกอยู่ที่ไหนคะลูกช้างอยู่ที่ไหนคะอยู่ในป่าช้างอยู่ในแล้วมีทุกคนถามเสืออยู่ที่ไหนคะในป่าใช่ไหมลูกต่อไปสัตว์อะไรอะไรลูกนกตัวนี้มีลักษณะอย่างไรคะลูกมีสีอะไรคะสีปากมันสีอะไรลูกสีส้มแล้วตัวมันสีอะไรลูกสีดำแล้วมันมีขามันสีอะไรคะสีดำมันมีขากี่ขาเรามานับกัน1
บนต้นไม้อยู่ในป่าเหมือนกันเลยต่อไปสัตว์อะไรอะไรตัวอะไรคะลูก